พักครึ่งนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักนี่ไอ้พวกจิ๋วไม่เลิกจิ๋วไม่ยอมแพ้เนี่ยวันนี้เรานำปตทไปทีระยองไป4-0แล้วน่าดูกันหนักเลยกลับนะกดลงแล้วก็กดอารมณ์ยังไงก็ได้ประตูแล้วอ่ะครึ่งหลังอีก4 เมตรโอ้ยไม่เคยร้องกลับบ้านเลย